สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมานั้นสร้างความเสียหายนะครับให้แก่สวนกล้วยไม้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวก็ที่คุณผู้ชมทราบกันนะครับว่ากล้วยไม้นะครับกว่าจะออกดอกนั้นก็ต้องใช้เวลายาวนานเลยทีเดียวอย่างเช่นกล้วยไม้สกุลหวายนะครับก็ต้องใช้เวลากว่าปีกว่าเลยทีเดียวนะครับกว่าจะออกดอกมาได้ดังนั้นครับพี่น้องเกษตรกรก็ควรจะต้องปฏิบัตินะครับตามหลักวิชาการนะครับเพื่อที่จะฟื้นฟูสวนกล้วยไม้นั้นให้อย่างรวดเร็วด้วยครับเมื่อน้ำลดครับควรขนย้ายต้นกล้วยไม้ที่ตายพร้อมวัสดุปลูกออกจากสวนเพื่อไม่ให้เป็นแหล่งสะสมของโรคควรเผาหรือนำไปทิ้งห่างจากสวนครับหรือใช้วิธีแบ่งพื้นที่ในสวนขุดหลุมแล้วฝังกลบหลังจากนั้นครับจึงทำการซ่อมแซมโรงเรือนร่องระบายน้ำทางเดินบ่อเก็บน้ำให้อยู่ในสภาพดีสำหรับคันล้อมนะครับก็ควรที่จะเสริมคันล้อมรอบสวนให้สูงแล้วก็แข็งแรงยิ่งขึ้นครับที่สำคัญนะครับก่อนที่จะมีการปลูกกล้วยไม้ใหม่ควรจะมีการกำจัดเชื้อโรคที่อาจจะปะปนมาในช่วงของน้ำท่วมโดยการทิ้งโรงเรือนให้แห้งครับแล้วก็ได้รับแสงแดดเพื่อที่จะฆ่าเชื้อในระยะหนึ่งหรือเพื่อให้มั่นใจมากขึ้นครับควรจะฉีดพ่นโต๊ะวางกล้วยไม้แล้วก็พื้นที่ในโรงเรือนด้วยสารโซเดียมไฮโปคลอไรด์หรือคลอรินผงละลายน้ำครับแล้วทิ้งไว้ประมาณ 5-10 วันก่อนที่จะมีการปลูกหลังจากนั้นครับควรทำการตรวจวัดคุณภาพน้ำในบ่อพักน้ำเพื่อให้มั่นใจว่าภายหลังน้ำท่วมน้ำในบ่อพักยังคงมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างหรือค่าความเค็มอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับกล้วยไม้นั่นเองครับถ้าไม่กำจัดเชื้อโรคนะครับโอกาสที่กล้วยไม้จะเป็นโรคต่างๆนี่ก็มีโอกาสเกิดขึ้นมากนะครับโดยเฉพาะหลังน้ำท่วมสิ่งต่างๆที่นำมาใช้ในสวนกล้วยไม้อาจจะมีโอกาสติดเชื้อโรคที่มากับน้ำได้นะครับโดยเฉพาะต้นพันธุ์ที่มาจากการแย่งลำนอกจากนี้กาบมะพร้าวก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อโรคมาเราก็ทำการกำจัดก่อนโดยการแช่ในสารเคมีเช่นเดียวกันสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับที่เป็นเจ้าของสวนกล้วยไม้ขนาดเล็กนั้นนะครับการที่จะสร้างหรือว่าเสริมคันดินล้อมรอบสวนนั้นนะครับอาจจะดูไม่คุ้มทุนที่จะต้องลงไปเนี่ยนะครับดังนั้นครับควรที่จะต้องมีการจัดหาพื้นที่การเพาะปลูกใหม่นะครับที่สามารถที่จะป้องกันปัญหาน้ำท่วมได้และที่สำคัญครับมีอากาศถ่ายเทแทนนั่นเองครับสวัสดีครับ